ส่วนละครเรื่องความทรงจำสีจางของผู้จัดคุณตู่ปิยวดีนะครับตอนนี้เข้มข้นมากๆเลยแล้วก็เพลงประกอบละครอีกหนึ่งเพลงก็มีให้ฟังกันด้วยนะครับผมกับบทเพลงที่ชื่อว่าในสักวันจากเสียงร้องของพันช์วรการนะครับซึ่งเธอเนี่ยห่างหายจากการร้องเพลงประกอบละครกับทางช่อง3ไปนานเลยทันทีที่คุณตู่ติดต่อไปเธอบอกตกปากรับคำทันทีเพลงนี้ช้าๆซึ้งๆหวานๆครับมีอารมณ์ความคิดถึงความหวานแทนนางเอกนะครับผมจากความสุขที่ได้เฝ้ารอใครสักคนครับก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับทางพี่ตู่อีกครั้งนึงกับทางช่อง3อีกครั้งนึงนะคะยินดีมากค่ะพอมาร้องวันนี้ก็แบบบรรยากาศแบบสบายๆเลยค่ะง่ายๆเลยค่ะร้องแบบพอๆฟังสบายๆเลยค่ะด้วยเสียงที่แบบเป็นโทนแบบช้าๆเศร้าๆมีความคิดถึงแบบมีปนความเศร้าอยู่บ้างเงี้ยค่ะอาจจะมีแบบท่อนสูงๆบ้างนิดนึงแต่ช่วงท่อนฮุกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้แบบโดดจากแบบ A1 A2 มากอะไรเงี้ยค่ะไปฟังกันได้นะครับ MV เพลงในสักวันทาง YouTube CS3 Thailand Music นะครับผมส่วนละครความทรงจำสีจางเข้มข้นมากๆติดตามชมกันต่อเลยคืนนี้2 ทุ่ม 20 นาทีทางช่อง3กด33นะครับ